อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเรื่องราวสดใหม่จากห้องข่าวพีนิวส์ใบเฟิร์นพัศกรลบรูปคู่เจโมเกลี้ยงไม่เหลือเยื่อใยฝ่ายชายโพสต์ปล่อยทิ้งทุกอย่างหลังจากที่ตกเป็นประเด็นร้อนๆในเรื่องราวและความรักครั้งใหม่นะครับของนักแสดงและพิธีกรสาวอารมณ์ดีใบเฟิร์นพัศกรพลบุญกับหนุ่มนอกวงการมีนามว่าเจโมซึ่งเมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมานะครับทั้งคู่ก็ได้ลงภาพคู่กันเหมือนกำลังจะไปได้สวยแต่กลับกลายเป็นว่าฝ่ายชายนั้นน่าจะคบซ้อนเนื่องจากมีหญิงสาวปริศนานะครับที่ระบุว่าเป็นน้องสาวของแฟนเจโมได้ออกมาแฉพร้อมกับให้ข้อมูลฝั่งของเจโมที่บอกว่ามีแฟนอยู่แล้วและคบมากว่า10ปีเรื่องราวดังกล่าวนะครับใบเฟิร์นพัศกรพร้อมที่จะชี้แจงและพูดความจริงทั้งหมดในวันพรุ่งนี้นะครับคือวันที่19กุมภาพันธ์และระบุว่าเหตุการณ์ดังกล่าวให้รอเธอเป็นคนพูดและนอกจากนี้ก็ยังได้ขอโทษคุณพ่อคุณแม่ของเธอเองนะครับที่มีข่าวนี้ออกมาและทำให้เกิดความวุ่นวายและก็ไม่สบายใจนะครับและก่อนจะถึงวันพรุ่งนี้ที่ใบเฟิร์นรับปากว่าจะออกมาบอกเล่าความจริงล่าสุดในอินสตาแกรมของเธอนะครับได้ลบภาพคู่ของตนเองกับเจโมทิ้งทั้งหมดจนไม่เหลือแม้แต่ความทรงจำเลยทีเดียวสะบั้นหั่นความสัมพันธ์ไปแบบเยื่อใยก็ไม่เหลือนอกจากนี้ทางฝั่งของเจโมก็ได้ลบภาพคู่ออกทั้งหมดเช่นกันนะฮะทั้งนี้เจโมก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความว่าเป็นฝ่ายผิดคนเดียวกระทั่งล่าสุดเจ้าตัวได้โพสต์ข้อความผ่าน IG Story โดยบอกว่า Let it hurt, let it bleed, let it heal and let it go เรียกว่าปล่อยทิ้งทุกอย่างเป็นการจบแบบเจ็บๆถ้าไงแล้วทางทีมข่าวพีนิวก็ขอส่งกำลังใจให้ทั้งคู่นะครับขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก .com ฝากพีนิว Facebook Page Twitter ห้องข่าวพีนิว IG พีนิว Station และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับสำหรับคุณผู้ชมที่รับชมห้องข่าวพีนิวทางมือถืออย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะ